ลองจินตนาการถึงภาพนี้นะครับในโลกที่กำลังปวดหัวกับปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ห่วงโซ่อุปทานที่สะดุดไปหมด แล้วก็ราคาพลังงานที่แกว่งตัวอย่างรุนแรง ช่วงนี้ข่าวแบบนี้มีให้เห็นทุกวันเลยนะคะ ใช่ครับ แต่ว่ากลับมียักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่ง ที่สามารถทำกำไรกระโดดขึ้นมาได้เป็นเท่าตัวในไตรมาสเดียว จนดันกำไรสะสมครึ่งปีแรกทะลุ 78,000 ล้านบาท โอ้โห เป็นตัวเลขที่สวนทางกับความกังวลของตลาดมากเลยค่ะ ประเด็นคือคำถามที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนก็คือท่ามกลางความไม่แน่นอนรอบด้านขนาดนี้ โครงสร้างธุรกิจที่ใหญ่โตและซับซ้อน มันคือความอุ้ยอ้าย หรือว่าจริงๆแล้ว มันคือหลุมหลบภัยที่ถูกออกแบบมาเพื่อกระจายความเสี่ยงกันแน่ หน้าตักการลงทุนของทุกท่านได้จัดสรรพื้นที่ให้กับยักษ์ใหญ่พลังงานครบวงจร ที่มีโครงสร้างกำไรกระจายตัวและแข็งแกร่งระดับหัวขบวนตลาดหุ้นไว้แล้วหรือยังครับ คือเป็นมุมมองที่น่าจับตามากเลยค่ะ เพราะเวลาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือความผันผวนรุนแรง ตลาดมักเทขายสินทรัพย์เสี่ยงออกไปก่อนเป็นปกติใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งจากธุรกิจบางประเภท กลับทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะกำบังชั้นดีเลย ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เราเห็นจากรายงานตัวเลขของปตท.ในรอบนี้ค่ะ วันนี้ทีมงานเลยจะพาทุกท่านไปถอดรหัสข้อเท็จจริงทางสถิติ จากรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 2 แล้วก็งวดครึ่งแรกของปี ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ PTT กันครับ ภารกิจหลักของเราคือการค้นหาว่าเสถียรภาพที่แท้จริงของกำไร 70,000 กว่าล้านเนี่ยมันซ่อนอยู่ที่ไหน น่าสนใจตรงที่คุณใช้คำว่าเสถียรภาพนะคะ เพราะว่านักลงทุนจำนวนมากยังคงติดอยู่กับภาพจำเดิมๆที่มอง PTT เป็นเหมือนเรือขนน้ำมันลำมหึมาที่ต้องโคลงเคลงไปตามคลื่นของราคาน้ำมันดิบโลกตลอดเวลา แบบพอ OPEC ประกาศลดกำลังการผลิตหุ้นก็วิ่งพอเศรษฐกิจโลกชะลอตัวหุ้นก็ร่วงตาม อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ นั่นคือภาพจำแต่ว่าตัวเลขสถิติในงบการเงินล่าสุดกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ซึ่งถ้ามันไม่ใช่เรือขนน้ำมันที่โคลงเคลงไปมา จากข้อมูลที่เรากางดูกัน โครงสร้างของปตทตอนเนี้ยมันน่าจะเปรียบเทียบได้กับระบบช็อคอัพซับแรงกระแทกมากกว่า คือต่อให้ล้อรถยนต์จะตกหล้มหรือว่าเจอลูกระนาดบนถนนที่ครุขระแค่ไหน ตัวห้องโดยสารก็ยังคงรักษาสมดุลเอาไว้ได้ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมากค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในทางบัญชีจริงๆ ไอ้ระบบโชว์อัพที่ว่าเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันทำงานยังไงครับ หน้าตาของมันสะท้อนออกมาในกำไรสุทธิรวมสะสมครึ่งปีแรกที่พุ่งสูงถึง 78,000 ล้านนี่แหละค่ะ 78,000 ล้าน ค่ะ แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปดูที่มา จะเห็นกลไกของโชคอัพตัวนี้ชัดเจนขึ้นในไตรมาสที่ 2 ซึ่งกำไรสุทธิเร่งตัวขึ้นไปแตะระดับ 52,262 ล้านบาท เดี๋ยวขอเบรกตรงนี้นิดนึงครับ ไตรมาส 2 ไตรมาสเดียวกำไรกระโดดขึ้นมา 50,000 กว่าล้านเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เป็นการก้าวกระโดดแบบเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าไตรมาสแรกทำได้ 25,738 ล้านบาท คือเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยค่ะ โอ้โห ในขณะที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกช่วงนั้นก็ไม่ได้พุ่งทะยานเป็นเส้นตรงขนาดนั้น อะไรคือเครื่องยนต์หลักที่ดันกำไรขึ้นมาครับ เครื่องยนต์ตัวนั้นก็คือธุรกิจก๊าซธรรมชาติและโรงแยกก๊าซหรือ GSP ค่ะ นี่แหละคือตัวซับแรงกระแทกชั้นดีเลย สาเหตุหลักมันมาจากการปรับโครงสร้างราคาต้นทุนก๊าซใหม่ ที่เราเรียกกันว่า pricing framework ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ซึ่งเป็นนโยบายภาครัฐที่นำมาใช้บริหารจัดการต้นทุนพลังงานของประเทศค่ะ ผมขอเป็นตัวแทนคนฟัง ถามให้เคลียร์เลยนะครับ ไอ้นโยบาย pricing framework หรือโครงสร้างราคาใหม่เนี่ย กลไกมันทำงานยังไงครับ ทำไมมันถึงไปช่วยสร้างเสถียรภาพให้กระแสเงินสดของปตทได้ อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้นะคะในอดีตเนี่ยแหล่งที่มาของก๊าซมันมีหลายแหล่งค่ะ ทั้งก๊าซจากอ่าวไทยที่ราคาค่อนข้างถูก ก๊าซจากเมียนมาแล้วก็ก๊าซ LNG นำเข้า ซึ่งไอ้บอย LNG นำเข้านี่แหละที่ราคามันมักจะผันผวนรุนแรงตามตลาดโลกถูกไหมครับ ใช่เลยค่ะ สมัยก่อนกลุ่มโรงแยกก๊าซอาจจะต้องรับภาระต้นทุนที่ผันผวนจากบางแหล่งโดยตรง แต่โครงสร้างใหม่เนี่ยมันเหมือนการเอาต้นทุนก๊าซจากทุกแหล่งมาเทรวมกันในตะกร้าใบเดียว แล้วหารเฉลี่ยออกมาเป็นราคาเดียวเลยค่ะ อ๋อ เหมือนเราไปกินบุฟเฟ่ที่มีทั้งเนื้อวากิวพรีเมียมแพงๆ แล้วก็หมูสไลด์ธรรมดา แทนที่เราจะต้องจ่ายยากจานตามราคาตลาดที่มันผันผวน ก็เปลี่ยนมาเหมาจ่ายเป็นราคาเฉลี่ยต่อหัวแทน ใช่ค่ะเปรียบเทียบแบบนั้นเลย
พอต้นทุนวัตถุดิบหรือก๊าซที่ป้อนเข้าโรงแยกก๊าซมันมีเสถียรภาพไม่สวิงขึ้นลงรุนแรงตามราคา LNG ปตท.ก็สามารถบริหารจัดการส่วนต่างกำไรได้นิ่งขึ้นค่ะ ทำให้ลดผลกระทบจากความผันผวนของต้นทุนภายนอกได้อย่างแข็งแกร่งเลยนะครับ ถูกต้องค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมโครงสร้างก๊าซใหม่ถึงช่วยสร้างเสถียรภาพกระแสเงินสดแล้วก็ดันกำไรฝั่ง GSP ให้ฟื้นตัวกลับมาได้อย่างโดดเด่นในไตรมาส 2 ค่ะ โอเค ภาพของธุรกิจก๊าซเริ่มชัดเจนแล้วครับว่ามันทำหน้าที่เป็นฐานรากที่แข็งแกร่ง แต่นั่นมันแค่กลไกเดียวเท่านั้นกำไร 78,000 ล้านบาท มันไม่ได้เกิดจากการขับเคลื่อนแบบฉายเดี่ยวนี่ครับ แต่มันเกิดจากยุทธศาสตร์การผนึกกำลังหรือบริษัทลูกๆ ที่ทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองในแต่ละห่วงโซ่อุปทาน ใช่ค่ะ กลุ่มปตท.มีธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเลย ตรงนี้แหละครับที่ผมมีข้อสงสัยคือในภาวะที่วิกฤตความขัดแย้งในตะวันออกกลางกดดันภาพรวมแบบนี้ ฟันเฟืองเหล่านี้มันทำงานขัดขากันเอง หรือว่าสามารถเกื้อหนุนกันเพื่อปิดความเสี่ยงได้จริงครับ แบบถ้าราคาน้ำมันดิบพุ่งสูงธุรกิจขุดเจาะรวยเละแต่ธุรกิจปลายน้ำที่ต้องรับต้นทุนแพงๆก็ต้องอากาศเลือดไม่ใช่หรอครับ เป็นคำถามที่เจาะไปถึงหัวใจสำคัญของ Synergy เลยค่ะ สิ่งที่คุณถามมาว่ามันขัดขากันไหมคำตอบคือใช่ค่ะในระดับของบริษัทลูกแต่ละตัว เอาแล้วมันดียังไงล่ะครับทีนี้ คือในระดับบริษัทลูกมันอาจจะดูขัดกัน แต่ในระดับพอร์ตโฟลิโอรวมของปตท.มันคือกลไกการปิดความเสี่ยงที่เกื้อหนุนกันอย่างสมบูรณ์แบบมากค่ะ น่าสนใจครับลองกางสถิติให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่ากลไกพวกนี้มันสะท้อนผ่านผลประกอบการของบริษัทลูกยังไงบ้าง เริ่มจากกลุ่มธุรกิจต้นน้ำและโรงไฟฟ้า หรือพวก cash cows ก่อนเลยนะคะนำทัพโดย PTTP หรือปตทสผครึ่งปีแรกเนี่ยพวกเขาโกยกำไรสุทธิไปแตะ 39,032 ล้านบาทเลยนะคะ โอ้โหกำไรระดับเกือบ 40,000 ล้านบาท PTTP ไปทำอะไรมาถึงได้กระแสเงินสดมหาศาลขนาดนี้ในเวลาแค่ 6 เดือนครับ กลไกหลักคือปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นค่ะ PTTP เร่งเครื่องผลิตก๊าซในอ่าวไทยอย่างเต็มกำลัง โดยเฉพาะโครงการ G161 แล้วก็ G261 ก็คือแหล่งเอราวัณและบงกฎใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ การเร่งผลิตแบบนี้เพื่อชดเชยการนำเข้าพลังงานที่มีราคาสูง มันเลยตอบโจทย์ทั้งความมั่นคงทางพลังงาน แล้วก็ดันกำไรให้กระฉูด พร้อมส่งผ่านกระแสเงินสดกลับมาในรูปเงินปันผลระหว่างการ 4.50 บาทต่อหุ้นเลยค่ะ ปันผลหนักมาก แล้วฝั่งโรงไฟฟ้าล่ะครับ ฝั่งโรงไฟฟ้าเรามี GPSC ค่ะ ซึ่งโชว์กำไรเติบโตถึง12%แต่ระดับ 3,538 ล้านบาท พร้อมจ่ายปันผล 0.55 บาทต่อหุ้น GPSC กำไรโตสวนทางกับภาพรวมเลยนะครับ อะไรคือปัจจัยหนุนครับเนี่ย ต้องเชื่อมโยงกลับไปที่เรื่องโครงสร้างก๊าซเมื่อสักครู่นี้ค่ะ พอกลไกใหม่ทำให้ต้นทุนเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าลดลง ในขณะที่ดีมานด์ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมพุ่งสูงขึ้น GPSC ก็เลยได้ประโยชน์เต็มๆ ต้นทุนลดแต่ยอดขายเพิ่มค่ะ นี่แหละครับ ภาพของฟันเฟืองต้นน้ำที่ทำหน้าที่ป้อมเงินสดอย่างแข็งแกร่ง ทีนี้ขยับมาที่กลุ่มการฟื้นตัวของสายปิโตรเคมี และการค้าปลีกกันบ้าง ฟันเฟืองฝั่งกลางน้ำกับปลายน้ำล่ะครับ ไม่ถูกต้นทุนที่สูงบีบจนมาจิ้นหดหมดเหรอครับ นี่คือจุดที่ความแข็งแกร่งในการปรับตัวทำงานค่ะ ลองไปดู PTTGC หรือกลุ่มธุรกิจปิโตรเคมีนะคะ ไตรมาส 2 ที่ผ่านมา PTTGC รายงานตัวเลข EBITDA เพิ่มขึ้นถึง81%เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าค่ะ เดี๋ยวนะครับ EBITDA พุ่งขึ้น181เลยอะครับ ใช่ค่ะ แต่ระดับ 26,932 ล้านบาทเลย โอ้โห หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือกำไรเงินสดจากการดำเนินงานเน้นๆ มันกระโดดขึ้นมาเกือบเท่าตัว พวกเขาทำได้ยังไงครับ ในสภาวะที่เศรษฐกิจฝั่งเอเชียก็ยังดูทรงๆ คือเขาฉกฉวยจังหวะที่ซัพพลายในตะวันออกกลางตึงตัวนะคะ อย่างที่เราทราบว่าวิกฤตทะเลแดงทำให้การขนส่งทางเรือปั่นป่วน คู่แข่งในโซนตะวันออกกลางก็ส่งออกลำบาก ต้นทุนค่าขนส่งก็แพงลิ้วเลยช่วงนั้น ถูกต้องค่ะ PTTGC ซึ่งมีฐานการผลิตในภูมิภาคนี้ ก็เลยเสียบส่วนแบ่งตลาด แล้วก็ทำกำไรจากส่วนต่างราคาที่มันกว้างขึ้นได้อย่างทันท่วงทีค่ะ เรียกว่าจมูกไวมาก พลิกวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ให้เป็นโอกาสเลย แล้วถ้าขยับมาที่ปลายน้ำสุดอย่าง OR ล่ะครับ ธุรกิจค้าปลีกน้ำมันที่กำไรบางเฉียบ พวกเขาเอาตัวรอดยังไง OR เขายังคงรักษาอัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจค้าปลีกน้ำมันเอาไว้ได้ตามเกณฑ์ค่ะ แต่จุดสำคัญคือเขาเดินหน้าขยายเครือข่ายนอนออยอย่างคาเฟ่เมซอนอย่างหนัก
อ๋อ คือเปลี่ยนโฟกัสไปจับตลาดอื่นเสริม ใช่ค่ะ เพราะธุรกิจร้านกาแฟและไลฟ์สไตล์เนี่ยเพื่อไปจับตลาดที่อัตรากำไรสูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญค่ะ มันเป็นการกระจายความเสี่ยงและสร้างความยืดหยุ่นที่ได้ผลมากๆ ถ้าเราถอยท้ายออกมาของประนานรวม กระแสเงินสดที่แข็งแกร่งจากฟันเฟืองทุกตัวที่หลั่งไหลเข้ามานี้ สุดท้ายมันนำมาสู่กำแพงนิรภัยทางการเงินที่สำคัญ นั่นก็คืองบดุลใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ งบดุลหรือ balance sheet คือจุดแข็งที่แท้จริงค่ะ คำถามคือ ปตท. จะใช้หน้าตักนี้ต่อยอดสู่อนาคตยังไงครับ ลองกางสถานะความแข็งแกร่งของงบดุลให้ผู้ฟังเห็นภาพหน่อยครับ ถ้าเราดูสถานะสภาพคล่อง เงินสดและเงินลงทุนระยะสั้นในมือตอนนี้นะคะ อยู่ในระดับสูงเกือบ 500,000 ล้านบาทเลยค่ะ ตัวเลขคือประมาณ 485,000 ล้านบาทค่ะ 500,000 ล้าน เป็นหน้าตักที่มหาศาลมาก แต่การกอดเงินสดไว้เยอะขนาดนี้ท่ามกลางภาวะเงินเฟ้อเขาเอาไปทำอะไรครับถึงจะคุ้มค่า เงินก้อนนี้พร้อมรองรับแผนการลงทุนยุทธศาสตร์ Future Energy and Beyond ค่ะ ยักษ์ใหญ่เขารู้ดีว่าโลกกำลังเปลี่ยนผ่านพลังงานสะอาด มีพิมพ์เขียวหรือโปรเจกต์อะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างครับ ที่จะคุมความเสี่ยงในอนาคต หลักๆ เลยคือการขยายห่วงโซ่คุณค่า LNG ค่ะ ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดในช่วงเปลี่ยนผ่าน โดยตั้งเป้าหมายขยายให้ถึง 10 ล้านตันต่อปีภายในปี 2030 ค่ะ แล้วนอกจาก LNG แล้วครับ อีกโครงการที่สำคัญมาก คือโครงการดักจับและกักเก็บคาร์บอน หรือเทคโนโลยี CCS ที่แหล่งก๊าซธรรมชาติอาทิตย์ค่ะ เทคโนโลยี CCS คือการดูดก๊าซคาร์บอนกลับไปฝังกลบใต้ดินใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ซึ่งโครงการระดับนี้ใช้เงินลงทุนมหาศาล สภาพคล่องระดับเกือบ 500,000 ล้าน จึงเป็นกระสุนสำคัญที่ทำให้ปตท. ขยายตัวสู่ห่วงโซ่พลังงานสะอาดในอนาคตได้สบายๆค่ะ ชัดเจนครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่นักลงทุนรอคอย ในมุมของการประเมินมูลค่าพื้นฐาน หรือ valuation สถาบันชั้นนำเขามองโครงสร้างที่แข็งแกร่งขนาดนี้ยังไงบ้างครับ จากรายงานการประเมินมูลค่าพื้นฐานของสถาบันชั้นนำและ Consensus นะคะ ประเมินกรอบราคาเป้าหมายไว้ในระนาบ 40.00 ถึง 46.00 บาทค่ะ 40-46 บาท แล้วมีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจอีกไหมครับ สิ่งที่สถาบันชูเป็นจุดเด่นร่วมกันเลย คือเรื่องการจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอค่ะ โดยอยู่ในระดับคาดการณ์ยิวร้อยละ 5-6 ต่อปีเลยนะคะ ปันผลร้อยละ 5-6 นี่ถือเป็นบอรองรับความเสี่ยงชั้นดีสำหรับนักลงทุนระยะยาวเลยนะครับ ใช่ค่ะ เป็น downside protection ที่ทำให้พอร์ตอุ่นใจได้มาก ถ้าอย่างนั้นในฐานะที่เราวิเคราะห์กลยุทธ์การลงทุนแบบพื้นฐาน เราควรจะวางหมากจัดการกับหน้าตักของเราเชิงเทคนิคอลยังไงดีครับ ทางเราแนะนำให้มีวินัยการลงทุนแบบ evergreen ค่ะ คือต้องวางพิกัดแนวรับยุทธศาสตร์ในโซนที่เรียกว่าโซนขอบล่างราคาปลอดภัย โซนขอบล่างราคาปลอดภัย คือเอาไว้สำหรับการทยอยสะสมหรือ accumulation zone ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ รอจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาทดสอบโซนนี้ แล้วค่อยสะสม ในขณะเดียวกันก็ต้องกำหนดแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบน เพื่อเฝ้าระวังแรงขายทำกำไรด้วยค่ะ ผมขอเน้นย้ำเลยนะครับว่า แก่นแท้ของกลยุทธ์นี้คือ วินัยในการคุมส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety เราต้องไม่วิ่งไล่ราคาเกินมูลค่าพื้นฐาน มุ่งเน้นการรักษาเงินต้นระยะยาวตามตรรกะความโปร่งใสเชิงระบบครับ ใช่ค่ะ วินัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงทุน เป็นบทสรุปที่ครบถ้วนมากครับทุกท่าน คงได้เห็นแล้วว่ากำไร 78,000 ล้านบาท เกิดจากการวางโครงสร้างธุรกิจที่เป็นฟันเฟือง ป้องกันความเสี่ยงซึ่งกันและกันอย่างเป็นระบบ และนี่คือบทเรียนจากการถอดรหัสความแข็งแกร่งของปตท. ในวันนี้ครับ ก่อนที่เราจะลากันไป ทีมงานขออนุญาตเข้าสู่ช่วงท้ายของการสนับสนุนทีมงานครับ เชิญเลยค่ะ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัด คัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียน วิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความถูกแพงอัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับ ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ทีมงานรออ่านและพร้อมลุยข้อมูลให้แน่นอนค่ะ
วันนี้เรามีคำถามทิ้งท้ายให้ทุกคนมาร่วมสนุกและแลกเปลี่ยนทัศนะกันครับ หลังจากชำแหละงบการเงินและโครงสร้างกำไร 78,000 ล้านบาทของปตท. ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยหลักที่จะค้ำประกันความปลอดภัยและสร้างการเติบโตให้พอร์ตในระยะยาว คือกระแสเงินสดจากธุรกิจก๊าซและปันผลสม่ำเสมอ หรือการขยายตัวสู่ห่วงโซ่พลังงานสะอาดในอนาคตครับคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยครับ การแลกเปลี่ยนมุมมองกันจะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพที่กว้างขึ้น และเฉียบคมขึ้นแน่นอนค่ะ ใช่เลยครับสำหรับวันนี้หวังว่าการเจาะลึกของเราจะเป็นประโยชน์ต่อการวางกลยุทธ์ของทุกท่าน ทีมงานขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่างมีสติและมีวินัย รักษาสุขภาพและรักษาหน้าตักการลงทุนของทุกท่านให้ปลอดภัยแล้วพร้อมกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบที่เกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน